โอเคมาแล้วมาเห็นแล้วยังไงโอ้ยน้ำเงินนะครับมีอยู่อะไรเหลือ1 นาที 30 วินะเราจะไปไหนกันดีอ๋อปิงไปข้างบนมีของข้างบนด้วยนะสวัสดีครับชานนท์สวัสดีค่ะงานยังไม่เริ่มเลยนะครับนนท์รีบมาทำไมล่ะคะเซิร์ฟนี้ก็คือเซิร์ฟนี้ผมจะทิ้งไว้ตะลิงนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับเสียงเนี่ยเสียงหนังครับโอเคครับก็แล้ว30แล้วคนมันเยอะจังวะจะเอาชนะได้เหรอแต่ว่ายังไงฝั่งฉันก็ยังมี VIP นะยังจะไปดีวะเหี้ยนี่เสร็จแล้วเราจะปีนขึ้นไปข้างบนดีไหมได้แล้ว4เอาทีมกูทำไมอันนั้นวะไปเลยชิสเขาไว้กลัววะทำไมไม่ขึ้นวะเหี้ยแล้วทำไมไม่ขึ้นอ่ะโอ้ยกูไปเลยดีกว่าไม่รู้ว่ามันไม่ขึ้นให้ก็คือต้องยอมมันอ่ะบั๊กเปล่าไงอ่ะไปเลยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วเฮ้ยไอ้นั่นมันจะขึ้นไปทำไมวะฉันจะขึ้นอย่าขึ้นไปดิวะใครจะขึ้นก็ขึ้นไปได้นะไม่แต่ฉันคนเดียวที่ต้องขึ้นได้อะอ้อยทะลุทะลุอีกแล้วว้าวอย่านะโอ้ยขึ้นทางนี้ดีกว่าหิวข้าวแล้วโอ้ยอย่าตกนะเดี๋ยวสังเกตก่อนขึ้นไหมเอ้ยยาก็คือไม่เป็นไรนะอ้อยบักอีกมีกล่องข้างบนนะเซิร์ฟมันเสือกมาไม่ครบอีกนะไม่นะครับตายมันมั่วหมดเลยนะอะไรวะดึงดูดแล้วเซิร์ฟดึงดูดไม่ยอมโอ้ยปิวมีไหมมาแล้วนี่มันทำไมเป็นอะไรอะทำไมผมคนเดียววะมาแล้วคนที่ต้องสู้ด้วยมาอีกแล้วออกทำไมอะสู้กับ VIP เหรอ VIP สีแดงนี่เข้ามาแล้วดูสีแดงฉันอยู่สีเขียวอีกแล้วอยู่แบบติดดันไปเลยนะจะมีทางออกไหมเนี่ยพิซซ่าคือวิ่งไม่ได้อีก1 นาทีนะครับนี่ขุดแม่งเล่นเลยเฮียจะลองขุดเล่นดูตัวขุดไม่ได้เลยโอเคครับคนครบแล้วนะครับจะโดดไปใช่ไหมสีฟ้า3เหรอแล้วมันทำบาปสีเขียวกับสีแดงอีก30 วินะต้องรีบนะสีเขียวสีแดงกับสีฟ้าทำไมเยอะกว่าสีเขียวสีเขียวรีบเข้าสีเขียวมันจะ5 4 3 0รีบเร็วสิครับ
ให้คนมันคบกันถ้าไม่คบมันจะสนุกแล้วครับ5 4 3 2มาแล้ว2 1ไปเลยเราตกน้ำเราจะขึ้นได้มั้ยเนี่ยโอ้ขี้โกงนี่วะเปิดกล่องได้แค่นี้ไปแล้วคุณจะครับผมขอไปก่อนนะโอ้ยเห็นแล้วเห็นกล่องอยู่ทางนี้นะครับนะเฮ้ยโดดข้ามเลยย่ออ้อยดูไม่ได้เฮ้ยเห็นกล่องแล้วอยู่ข้างบนนั่นไงเสร็จโจรมีคนตามมาแล้วเนี่ยทำไมอาหารไม่มีแต่ใส่เลยยังไงเห็นกล่องแล้วโอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณพอแล้วซื้อมาไม่ครบผมเห็นกล่องอยู่นี่นะเขียว2 คนนะเซิร์ฟมาไม่ครบอีกแล้วมันจะทันได้กินเขาหรอครับนี่เพื่อนตกเฮ้ยวัดดีเพื่อนไม่ตอบเขาขึ้นไปทางไหนวะตามเขาไปดีกว่าพูดโอ้ยไม่ทันเรียบร้อยนี่ครับเขาฉลาดมากเลยพี่เชื่อโอ้ยไม่ขึ้นวะขึ้นสิวะยังไงขึ้นแล้วโอ้ยซื้อปักบักสีเขียวตามเขามาเลยขึ้นบกแล้วไงโอ้ยโปชิมาแล้วเปิดกล่องก่อนนี่ได้เห็ดเราไม่คิดจะแบ่งของเลยของหายอีกไม่มีของชายจะยืนเกาะให้เปล่าขอบคุณแต่ว่าชื่อเกาะไหนวะขอบคุณนะครับเขานี่อะไรวะจอ22โยนเค้กให้เราขอบคุณเขานี่ช่างมีน้ำใจจริงนะครับวางเค้กแดกเลยบักอีกแดกไปแดกไม่ได้วะมีของอะไรอีกไหมไม่มีของเลยตามเห็นเขาแล้วจออะไรวะจู2แล้วเราไม่มีดาบโยนดาบอะไรให้เขาหน่อยสิเราไม่มีอะไรเลยนะกินสิตามผมมานะครับจะเห็นกล่องไหมตามมาด้วยนะทางนี้นี่ทางนี้อย่าติดติดจนได้จะเข้าไปยังไงเข้าไปโหดเรียบร้อยไปเลย
พี่ขังตัวเองเฉยๆนี่ไงเห็นกล่องเปิดกล่องเลยนี่ได้ของแล้วได้ของแล้วไปดีกว่าขอบคุณมากนี่ออกแล้วทางออกและทางเข้าอยู่ที่เราจะว่าจะหนีมานะเป็นสำเนียงเลยคำพูดอยู่ที่เขาว่าพวกเราจะเก่งไหมเก่งสู้ดูที่ตายแม่งหาตายแม่งหาเก่งเฮ้ยอะไรวะโอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ให้ผมด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี่ก็ผมจะทิ้งแบบบอกใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย